1 2 3 4 5 6 7 8 9การยัดคดีนี้เข้ามาก่อนเลยก็น่าจะเป็นหนึ่งในแท็กติกที่จะไม่ให้มันเลยเถิดไปมากกว่าสื่อละศาลอาญารัชดานัดฟังคำพิพากษาในคดีของนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบอททอมบลูส์และปูนธนภัทรหรือปูนทะลุฟ้าซึ่งถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทกษัตริย์และวางเพลิงเผาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 217 จากกรณีวางเพลิงพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 10 ด้านหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมเมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 ทั้งนี้แอมมี่ยังถูกกล่าวหาในข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 จากการโพสต์ภาพเหตุการณ์ด้วยสำหรับคดีนี้มีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เป็นผู้กล่าวหาโดยสรุปว่าเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 64 จำเลยได้ร่วมกันวางเพลิงโดยใช้น้ำมันก๊าซราดใส่และจุดไฟเผาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ซึ่งได้ประดิษฐานติดตั้งบริเวณด้านหน้าเรือนจำกลางคลองเปรมอันเป็นทรัพย์สินกลางของเรือนจำจนไฟได้ลุกลามไหม้พระบรมฉายาลักษณ์พร้อมโครงสร้างไม้และเหล็กและอุปกรณ์ที่ประดับจนได้รับความเสียหายทั้งสิ้น 6 รายการและค่าติดตั้ง1รายการรวมความเสียหายทั้งสิ้นเป็นเงิน 60,000 บาทต่อมาแอมมี่ได้โพสต์รูปภาพที่ไฟกำลังลุกไหม้พระบรมฉายาลักษณ์ใน Facebook และมีการพิมพ์ข้อความว่าสื่อคงไม่กล้าออกมิตรสหายท่านหนึ่งแจ้งว่าเมื่อคืนเกิดเหตุไฟไหม้พระบรมฉายาลักษณ์ที่หน้าเรือนจำกลางคลองเปรมคนละ1แชร์แด่อิสรภาพ#ปล่อยเพื่อนเราสำหรับคดีนี้เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 64 แอมมี่ได้ถูกจับกุมตามหมายจับของศาลอาญาและถูกนำตัวไปขอฝากขังซึ่งไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นสอบสวนและถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นเวลา 69 วันจึงได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมาต่อสู้คดีส่วนปูนธนภัทรถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ด้วยเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ประชาชื่นเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 64 ก่อนจะได้รับการประกันตัวระหว่างสอบสวนโดยในชั้นศาลกรณีของปูนได้ยื่นคำร้องขอให้โอนย้ายคดีไปที่ศาลเยาวชนเนื่องจากอายุ 18 ปี 9 วันในวันที่เกิดเหตุแต่ศาลได้ยกคำร้องของจำเลยโดยให้เหตุผลว่าเหตุการณ์ตามโจทก์ฟ้องเกิดขึ้นขณะจำเลยพ้นเกณฑ์เยาวชนตามกฎหมายแล้วรวมถึงจำเลยมีสภาพร่างกายสภาพจิตสติปัญญาและนิสัยปกติสมบูรณ์สมวัยไม่มีความผิดปกติที่แสดงให้เห็นชัดเจนจึงยังไม่เห็นสมควรที่ศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีธรรมดาจะโอนคดีไปพิจารณาที่ศาลเยาวชนต่อมาเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 64 ศาลได้นัดตรวจพยานหลักฐานโดยโจทก์ได้ยื่นคำร้องขอรวมพิจารณาคดีของแอมมี่และปูนเนื่องจากเป็นกรณีเดียวกันและพยานหลักฐานเป็นชุดเดียวกันศาลจึงอนุญาตให้รวมพิจารณาคดีโดยให้ถือคดีของแอมมี่เป็นสำนวนหลักและให้เรียกปูนเป็นจำเลยที่ 2ต่อมาวันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมาศาลได้นัดฟังคำพิพากษาแอมมี่และปูนแต่แอมมี่ได้ให้แม่และทนายมาขอเลื่อนฟังคำพิพากษาอ้างว่ามีอาการเจ็บป่วยซึ่งศาลอนุญาตให้เลื่อนมาฟังคำพิพากษาในวันนี้คือ 25 เมษายนล่าสุดบรรยากาศที่ศาลอาญาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่าปูนเดินทางมาที่ศาลพร้อมให้สัมภาษณ์ก่อนขึ้นไปด้านบนโดยผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลหรือไม่เจ้าตัวบอกว่า 50-50 เพราะอาจจะไม่ได้รับการประกันตัวเหมือนเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำแต่ยืนยันว่าไม่ได้กังวลและมองว่าการประกันตัวเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับขณะที่แอมมี่ไม่ได้เดินทางมาศาลโดยส่งแม่และทนายความมาขอเลื่อนฟังคำพิพากษาเป็นรอบที่ 2โดยอ้างว่าแอมมี่ได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลกรุงไทยปากเกร็ดตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน 67พร้อมนำใบรับรองแพทย์มาประกอบขณะที่โจทก์ขอคัดค้านเพราะการนัดอ่านคำพิพากษาครั้งที่แล้วแอมมี่ก็ใช้อาการเจ็บป่วยขอเลื่อนไปแล้วเห็นว่าพฤติการเป็นการประวิงเวลาคดีแม่ของแอมมี่แถลงต่อศาลว่าแอมมี่มีอาการป่วยเกี่ยวกับปอดจำเป็นต้องรักษาอาการต่อเนื่อง
เนื่องให้มีสุขภาพแข็งแรงมากพอก่อน และในนัดหน้าจะนำตัวมาตามนัดเพื่อฟังคำพิพากษาศาลพิเคราะห์แล้วมีเหตุจำเป็นจำเลยที่ 1 มีอาการป่วยประกอบกับสอบถามจำเลยที่ 2 แล้วอยู่ในช่วงยื่นสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยอนุญาตให้เลื่อนนัดฟังคำพิพากษาออกไปเป็นวันที่ 27 พฤษภาคม 67 และกำชับให้นายประกันจำเลยที่ 1 นำตัวมาฟังคำพิพากษาหากไม่อาจนำตัวจำเลยที่ 1 มาได้ศาลจะมีการพิจารณาออกหมายจับต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ